สวัสดีครับ เพื่อนๆผมอัปเดตวันนี้วันที่1018เนาะ18 กุมภาพันธ์พุทธศักราช2567นะครับผมเดี๋ยววันนี้พอดีมานั่งดูเตาเนี่ย ไอ้ที่ว่าผมตั้งชื่อว่าเตาทองอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะคุยเรื่องกับเกี่ยวกับปัญหาของช่องผมแล้วกันนะผมเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆน่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเข้ามาดูคลิปเนี่ยวิดีโอเนี่ยทั้งมันเป็นทั้งช็อตแล้วก็วิดีโอคลิปวิดีโอยาวเนาะมีทั้งสั้นทั้งยาวทีนี้เขาเข้ามาดูส่วนใหญ่ยอดซับสไครต์นี่จะมาจากช็อตนะครับแต่เมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมีละนะครับมีบางคลิปก็ยอดซับสไครต์ก็เข้ามาพอสมควรนะครับแต่ยอดวิวผมตกมากนะครับตกไปเยอะเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับทีนี้ผมก็มานั่งคิดดูแหละมันก็น่าจะเกี่ยวกับมีปัจจัยหลายปัจจัยนะที่ทำให้มันเป็นแบบนี้มีทั้งหมดผมคิดดูว่าน่าจะมีทั้งหนึ่งก็คือเพราะว่าช่องผมมันชื่อเตาดินไร้ควันนะครับทีนี้เวลาที่นำเสนอคลิปไปเนี่ยมันจะเป็นมีควันนะครับมีควันขโมงด้วยบางครั้งนะมันก็ดันไม่ตรงแล้วนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมก็คิดว่าในกรณีถ้าเขาอยากจะรู้จริงๆว่ามันไร้ควันยังไงไอ้นี่โม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เข้าไปดูช่องเราไงนะครับแต่ในทางกลับกันมันก็เป็นคนดูเขาก็เข้ามาแล้วพอดีเขาไม่ไปเห็นในเรื่องคลิปถังบำบัดไงนะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดไม่เข้าไปดูในช่องYouTube Channel ของผมเลยจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีวิดีโอให้ดูนะครับต้องเข้าไปกดติดตามในนั้นแล้วก็ไปดูผมก็ใส่เพลย์ลิสต์ใส่อะไรไว้นะแต่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาจริงจังนะว่ามันต้องยังไงเอาถังบำบัดไปไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยบางคนเขาอาจจะไม่เห็นตรงนั้นนะครับทีนี้สองเรื่องควันละหนึ่งนะครับสองเรื่องการจุดเตานะครับการทำเตาทำอะไรเงี้ยมันก็สเปะสปะก็คือเนื้อหามันยังไงดีแต่เดี๋ยวผมจะอัปเดตสักคลิปนึงนะเอาใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยตัดต่อจะได้เห็นรูปร่างแล้วก็ทำยังไงอะไรไงแล้วส่วนผสมของผมที่ว่ากากน้ำตาลเนี่ยมันช่วยได้นะครับช่วยได้ดีเลยแหละนะรอแค่เนี่ยเดี๋ยวผมจะยังไม่ทำหลังคาเตานะครับก็จะให้มันโดนฝนนี่ว่ามันจะเวิร์กไหมเราก็ปิดด้านบนเฉยเพราะว่าด้านบนเราใช้จุดเตาเมื่อก่อนนี่คือผมเรื่องจุดเตาด้านบนนี่ผมค่อนข้างจะมีความเห็นแก่ตัวแหละนะมนุษย์ทีนี้ผมว่าไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าคนก็ไม่ได้เข้ามาดูก็มีคนที่ชอบเข้ามาดูมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในกรณีผมอาจจะมีผู้ติดตามยังไม่ถึงไม่เยอะเนาะ800กว่า840กว่าแล้ววันนี้833เองวันนี้ขึ้นมา844แล้วผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้าไปดูในช่องอันนี้เรื่องข้อบกพร่องเราเนาะสองก็คือเรื่องหนึ่งคือเรื่องเตาชื่อช่องมันไม่ตรงกับคลิปสองก็เรื่องการจุดเตานะครับจุดด้านบนเป็นยังไงอะไรไงมันไม่ละเอียดพอนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบเตาเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกแบบอีกทีนึงนะครับแบบล่าสุดนี่คือผมจะไม่ได้ทำเป็นกราฟิกนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับมันเป็นการจุดเตาด้านล่างนะครับปัญหามันก็มีเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกันเลยว่าการจุดเตาด้านล่างกับด้านบนมันต่างกันยังไงนะแล้วก็ปัญหาของจานจุดด้านบนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอข้อสุดท้ายนะครับข้อ3นี่คือมันน่าจะเกี่ยวกับคอนเทนต์แล้วก็การทำคลิปวิดีโอผมเนี่ยมันเป็นการด้นสดนะผมไม่ค่อยเขียนแล้วก็ทำแบบที่เขาทำกันนะคนที่เขาเก่งๆเขาทำกันเรายังมีจุดบกพร่องนี้เพราะว่า
อาจจะอ้างนู่นอ้างนี่แหละไม่มีเวลามั่งอะไรมั่งนะครับไม่เกี่ยวนะครับเป็นที่ตัวเราเลยแหละนะครับมันก็เลยทำให้มันไม่คลิปมันไม่น่าสนใจนะอย่างอันนี้เหมือนกันเนี่ยผมถ่ายแล้วก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขาชอบมันก็เป็นส่วนน้อยนะครับเพื่อนๆเห็นช็อตไหมบางเพราะว่ามนุษย์มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับมันก็มีคอนเทนต์ของแต่ละคนบางคนเนี่ยเขาเอารูปร่างสัดส่วนในการโปรโมทตรงนี้นะครับโปรโมทแล้วก็พับบิดช่องออกไปปุ๊บคนดูเป็นแสนเป็นล้านนะมันก็มีแต่ว่าผมก็เห็นนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคลิปแบบนั้นคนดูเยอะนะครับสักพักเขาก็คล้ายๆแบบว่าคนมันก็เบื่อนะครับเหมือนผมเคยคิดนะว่าในกรณีผู้คน ไม่ใส่เสื้อผ้ากันเนี่ยมันจะตื่นเต้นอยู่พักหนึ่งนะครับสักพักมันก็ชินนะอันนี้พูดในเรื่องอันนี้นะผมในไอเดียผมนะครับแรกๆมันก็โอเคแหละโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่สักพักมันก็ชินนะครับเหมือนสมัยก่อนที่เขาไม่ใส่เสื้อผ้ากันสมัยเขาไม่มีเพศสัมพันธ์กันตลอดล่ะนะครับมันก็เป็นแค่ช่วงที่เขามีอารมณ์อะไรเข้ามาเฉยนะครับเหมือนกับคลิปวิดีโอที่เวลาที่เขาโปรโมทเรื่องพวกนี้นะครับไอ้นั้นผมก็ไม่ได้ว่าใครนะก็ความคิดเฉยว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้คอนเทนต์ของผมเนี่ยคือเดี๋ยวผมบอกผู้โพสจุดประสงค์ของช่องผมก่อนนะครับใช่อยากได้ยอด Subscribe อยากได้ยอดวิวเพื่อได้รายได้จากช่องก็จริงนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือผมก็เป็นพุทธเนาะนับถือศาสนาพุทธแล้วก็มีความศรัทธาแล้วก็เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านพระองค์ตรัสไว้เงี้ยนะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะเรื่องบุญเรื่องอะไรเงี้ยผมก็เห็นว่ามีคนที่เขาเผยแพร่ความรู้ความอะไรต่างๆมากมายในโลกนี้เนาะเราก็ได้ความรู้ตรงนั้นด้วยก็อยากจะนำเสนอนะครับในส่วนที่ของเรารู้แต่ว่าถ้าเกิดไอความรู้ที่ผมได้มาเนี่ยมันไปขัดใครนะครับขัดใจขัดอะไรใครหมายถึงว่ามันจริงไหมอะไรไหมหรือไปทำแล้วมันไม่ได้อย่างผมนะแล้วก็เราไม่ได้มาแชร์กันไงว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับเหมือนกับการทำงานนะครับเป็นองค์กรใหญ่ๆเป็นคอมพานีหรือ organization ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ต้องมีการมีตติ้งมีการประชุมกันตลอดนะครับบางบริษัทนี่ประชุมกันไม่ใช่ว่าประชุมวันละครั้งนะครับหลายๆครั้งด้วยเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อมาแชร์กันอะไรกันนะครับจุดบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงนะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้ยิ่งบริษัทที่ประชุมบ่อยแล้วก็มีเนื้อหาเหมือนที่ผมบกพร่องเรื่องคอนเทนต์เนี่ยก็ดีนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็หลายๆความคิดหลายๆไอเดียเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้งานไปได้สวยแล้วก็เจริญงอกงามขึ้นนะส่วนของผมนี่ก็มีนะมีผู้ติดตามผมฝากขอบพระคุณอาจารย์ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะผู้ติดตามเขา3-4 หมื่นคนมั้งนะครับแล้วก็มีคนอาจารย์อีกคนนึงนะมีทีนี้ยอดผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะว่าไอผู้ติดตามเราอยู่ตรงไหนอะไรไงนะครับสำหรับอาจารย์คนนั้นแกก็พยายามที่ทำเตาดินไร้ควันเหมือนกันนะครับไอตรงนั้นไอเดียตรงนั้นผมเคยคิดครั้งหนึ่งคิดว่าไอเนี่ยที่ควันที่มันออกมาเนี่ยเราทำไงให้มันเป็นประโยชน์นะครับเนี่ยควันตอนนี้นะจริงๆแล้วมันติดไฟนะครับเนี่ยควันที่มันผมเคยบอกไปในคลิปแหละว่าผมจะทำแต่ผมไม่ได้ทำสักทีนะครับแต่ทีนี้มันจะมีปัญหาก็คือตอนช่วงที่ฟืนเราค่อนข้างสดนะแล้วก็นั่นแหละมันจะมีปัญหาเพราะว่าตอนแรกมันจะมีไอ้น้ำเยอะนะครับเหมือนผมเผาเตาซุปเปอร์ซันเมื่อก่อนผมพยายามให้มันติดตั้งแต่แรกเลยก็คือไอ้ส่วนที่ไปเป็นน้ำก็ให้มันระเหยออกไประเหยมันก็จะเป็นขาวขึ้นไปในอากาศมันก็เหมือนไม่มีควันแหละครับก็โอเคนะหมายว่าไอเดียที่อาจารย์แกทดลองแล้วก็ทำโอเคนะใช้ได้ดีเลยแหละครับถ้าในกรณีถ้าเราจะเผาในชุมชนในอะไรนะแต่ว่าเรื่องถังบำบัดผมเนี่ยคือเรื่องคือมันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะผมก็เอาลอกไอเดียมาจากอุตสาหกรรม
ที่เขาใช้งานกันอยู่แหละเดี๋ยวนี้การบำบัดควันเนี่ยมีหลายอย่างนะครับมีอย่างของผมนี่คือใช้ใช้สเปรย์น้ำเพื่อสครับมันลงมาแล้วอย่างหนึ่งคือเราได้น้ำส้มควันไม้นะตรงนั้นเรื่องความบริสุทธิ์ของน้ำส้มควันไม้อะไรเนี่ยอันนั้นถ้าใครเอาต่อยอดเอาได้นะครับเราไปกั่นหรือยังไงก็แล้วแต่เอาไปในเรื่องพืชเรื่องพันธุ์อะไรผมว่าโอเคนะผมก็เคยทดลองแล้วนะครับดูแต่คลิปนั้นก็คนดูก็ยังไม่ถึง1,000นะครับอาจจะผมว่าเรื่องนี้ด้วยแล้วเรื่องการโปรโมทช่องเนี่ยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ผ่านไงไม่ผ่านแล้วอย่างหนึงคือYouTube เขาก็มี organize เขาเรียกอะไรอัลกอริทึมของ YouTube นะครับในการทำงานของ AI แล้วก็โปรแกรมอะไรต่างๆนะมันก็ต้องมีความสัมพันธ์กันแล้วก็อย่างนึงคือคนใช้เยอะเนาะเราก็ต้องเข้าใจตรงนั้นนะครับมันกลายเป็นว่าเขามองไม่เห็นช่องเราอะไรหรือเปล่าไม่เห็นคลิปนั้นด้วยนะอาจจะเห็นบางคลิปอะไรเงี้ยนะครับโอเค11 นาทีกว่าแล้วนะครับผมก็จะมีปัญหาเรื่องเมมโมรีในโทรศัพท์เนาะเพราะว่าลอมผมก็แค่64กิกนะครับพอถ่ายวิดีโอเยอะๆก็เริ่มมีปัญหานะครับเดี๋ยวจะเอา SD card ใส่เข้าไปแหละแต่ว่ามันก็ยังโอเคนะผมก็ชมโทรศัพท์ผมนะเพราะว่าผมก็ใช้มาหลายปีแล้วอีกอย่างนึงคือตัวนี้ก็ได้มาจากลูกชาย ลูกชายก็ซื้อใหม่แล้วก็ให้ตัวนี้เรานะครับมันก็ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันดีนะครับของจีนนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อที่ดีด้วยนะก็ใช้มาโอเคนะครับในส่วนที่ผมบอกว่าผมบกพร่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะพัฒนาขึ้นนะครับเพื่อปิดตรงนี้เพื่อจะได้สื่อสารแล้วก็คุยอะไรกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เรื่องเตาผมเนี่ยนะผมว่าจะทำต่อก็คือจะขยายต่อนะครับให้มันมีหลายๆเตานะครับในการทำให้คือไม้ซื้อมานะครับเนี่ยไม้พวกไม้มะขามไม้อะไรเนี่ยไม้การเกษตรต่างๆเนี่ยมันจริงๆแล้วถ้าเป็น Activate Charcoal คือถ่านกำมันเนี่ยนะครับผมบอกก่อนมันเวิร์กมากนะอย่างไม้มะขามเทศเนี่ยผมบอกก่อนนะถ่านโคตรดีนะครับในกรณีถ้าเราขายถ่านฟืนนะถ่านไม้นี่แหละ เราไม่ได้ไปทำถ่านอัดแท่งแต่ถ้าในกระบวนการผลิตถ่านอัดแท่งนี่ผมว่าไม่จำเป็นต้องทำเตาแบบนี้ก็ได้นะครับเอาให้มันเร็วนะเพราะผมเคยเสนอคลิปบางคลิปที่ย่อยไม้ก่อนแล้วก็เผาเนี่ยมันจะแป๊บเดียวเองเป็นเผาแบบซูเปอร์ซันก็ได้ใช้หลักการของไพโรลิซิส ไม่เอาออกซิเจนไม่เอาเปลวไฟเข้าไปสัมผัสกับเนื้อไม้ว่างั้นเถอะมันก็โอเคนะเพราะว่ามันย่อยไงมันย่อยจนจะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นเนี่ยขี้เลื่อยอย่างเงี้ยนะหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้สักนิดแต่ว่าก็คือพยายามย่อยให้มันเยอะๆนะครับถ้าย่อยเยอะปุ๊บเนี่ยมันแป๊บเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สดไม้อะไรเงี้ยมันแป๊บเดียวมันติดแล้วก็เป็นถ่านแป๊บเดียวเองนะครับถ้าในกรณีถ้าเราจะอัปเกรดเป็นถ่านอัดแท่งเนาะอย่างเนี่ยแต่ว่าไอเตาดินเนี่ยมันดีตรงที่ว่า capacity มันใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็ได้จำนวนเยอะนะครับสมมติว่าถ้า 1.5 เมตรเนี่ยที่ใช้ท่อเนี่ยปัญหาของตรงนี้เนี่ยผมจะนำเสนอไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเอาอีกสักคลิปแล้วกันนะครับปัญหาของที่ว่าเอาท่อ 1.5 เมตรมาเรียงกัน2ชั้นเนี่ยเอาเป็นท่อธรรมดานะท่อที่เขาใช้ตามบ้านตามอะไรกันเนี่ยนะครับแล้วเราอุดเอาดินเอาไอ้ส่วนผสมของเราเนี่ยมีดินมีกากน้ำตาลมีน้ำแล้วก็มีขี้เลื่อยแกบก็ได้นะครับปูซีเมนต์นะครับเวิร์กนะครับมันจะแข็งไงมันแข็งแล้วก็ต้องมีโครงเหล็กด้วยนะโครงเหล็กไวเมดอะไรก็ได้นะลวดถ้าใหญ่ก็ดีนะครับใหญ่ก็โอเคนะครับแต่ไอของผมนี่ก็ประมาณมิลนึงแหละมิลก็โอเคนะมันที่ว่าโอเคเนี่ยคือเวลาที่ไม้ท่อนใหญ่ๆไปโดนเนี่ยมันไม่พังนะมันแน่นนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเตาผมนี่คือถ้าโดนนิดหน่อยในไปเลยนะปุ๊บเลยนะครับโอเคตัวเนี้ยโอเคละหมายถึงว่าถ้าเราจะเอาดินปั้นเนาะ
ถ้าดีเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นอิฐแดงอิฐมอนอย่างเงี้ยนะครับมันจะอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมจุดด้านบนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมยาวๆหน่อยก็ได้เนาะที่ผมจุดเตาด้านบนเนี่ยคือเรื่องคือผมว่ามันเซฟนะเซฟตี้เนี่ยเซฟตี้ก็คือปลอดภัยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เลยเตาเราแบบเนี้ยนะครับปัญหาก็คือมันพังนะมันพังแล้วพอดีเราอยู่ข้างในพอดีนะครับบางท่านก็เสียชีวิตเลยก็มีนะครับมันก็ทำให้เรามันไม่ปลอดภัยว่างั้นเถอะนะครับยิ่งคนที่เขาไม่มีความรู้เรื่องเชิงก่อสร้างเชิงอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหานะที่เตามันพังเพราะว่าเวลาที่เราปิดเตาเนี่ยเราก็เอาดินเอาน้ำโคลนไปโปะเรื่อยทีนี้ด้านบนของเราเนี่ยมันมันไม่ไหลออกมันไม่ไหลลงข้างๆด้านข้างไงมันก็ยิ่งหนาขึ้นนะครับหนาปุ๊บมีปัญหาแล้วที่ผมเอาสังกะสีเอาอะไรปิดนี่คือเรื่องคือเซฟนะครับเรื่องด้านบนเนี่ยผมเคยเตาพังแต่ว่าพอดีเราไม่ได้อยู่ข้างในมันก็โชคดีไปแต่อย่างหนึ่งเตาผมบางตอนนั้นคือที่ผมปั้นเตาบางนี่คือเรื่องคือผมเซฟนะครับเซฟตี้เพราะว่าถ้าบางปุ๊บมันทับผมมันก็อย่างดีเขาแค่เจ็บถูกไหมมันไม่ตายนะครับแต่ถ้าหนาอย่างเพื่อนบางคนเนี่ยโอ้เป็นคืบเลยนะครับใช่มันแข็งแต่ว่าคุณรู้ไหมล่ะว่าน้ำหนักด้านบนน่ะที่มันกดลงเนี่ยมันก็แค่ถ้ามันพังปุ๊บเนี่ยมันร่วงลงปุ๊บเลยนะครับมันก็ทับกันตายกันเยอะนะครับเราเซฟตี้เรื่องนี้แล้วอย่างนึงคือถ้าการจุดเตาด้านบนเนี่ยมันมีข้อดีเยอะมากนะเดี๋ยวผมจะนำเสนอเป็นคลิปอีกทีหนึ่งไงก็ฝากไว้หน่อยนะครับถ้าคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็กดช่วยกดกันหน่อยนะเพราะว่าถ้าเรามีกลุ่มเราเยอะๆนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ยมันก็ดีนะได้มาแชร์มาอะไรกันโอเควันนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวไงผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะช่วงนี้ก็ยังตะกุกตะกักเรื่องทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพัฒนาขึ้นนะครับเอาให้มันไปได้ทุกอย่างนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ